สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง The Decorum Menswear Channel อีกแล้วนะครับผมกับกายนะครับผม Co-founder ของ The Decorum Bangkok นะครับก็วันนี้นะครับผมเอพิโซดหนึ่งที่จะมาพูด specifically เรื่องของรองเท้าโดยเฉพาะรองเท้ารุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนั่นเองก็คือรุ่นของที่เป็น Tassel รองเท้ามีพูดนะครับ Tassel Moccasin Loafers นะครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะพูดถึง iconic Tassel Loafer สักการซึ่งมุมมองของผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันมี2แบรนด์หลักๆแหละซึ่งก็จะแนะนำนะครับหลักๆก็คือมีแบรนด์ Alden กับ Crockett Jones นั่นเองที่ผมคิดว่า2รุ่นนี้เป็นพูดถึงเรื่องของรองเท้าที่เป็น Tassel Loafer แล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่พูดถึง2แบรนด์นี้นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าจะนำมาโชว์ให้ดูนะครับผมรองเท้า Tassel ของ2แบรนด์นะครับผมในรูปแบบที่แตกต่างกันแบบแรกเป็นแบบคาร์ฟแล้วแบบที่2เนี่ยเป็นแบบที่เป็นซูเอตนะครับผมใน2สีซึ่งผมคิดว่าเป็น2สีที่อยากจะแนะนำผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็น Alden เนี่ย Tassel นี่คงเห็น Color 8อยู่แล้วล่ะซึ่งผมก็คิดว่าอยากจะเอามาลองนะครับผมนำเสนอแล้วมาแมทชิ่งให้ดูด้วยแหละว่าถ้าเราพูดถึงตัวของTassel Moccasin ที่เป็นตัว Snap Suede แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างในขณะที่เรามีรองเท้าเบสิกอย่างเงี้ยในกรณีที่คนที่มองหารองเท้าที่มองที่ว่าอยากใส่แล้วมัน versatile ใส่แล้วเนี๊ยบได้ด้วยแล้วก็ใส่แล้วสามารถใส่เที่ยวใส่ได้ด้วยเนี่ย Crockett Jones ตัวนี้นะครับของ Cavendish ที่เป็นหนังคาร์ฟนะครับผมก็สามารถนำมา pairing ในสไตล์ที่แตกต่างกันได้2แบบ2อย่าง2 styling 2 ความเหมาะสมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ว่าจะยังไงบ้างก็อย่างแรกเลยเนี่ยผมขอพูดถึง Alden ก่อนแล้วกันก็หลายๆคนคงจะเห็นนะครับผมคลิปของหลายๆท่านอย่างแล้วที่พูดถึงเรื่องของตัว Alden Tassel อยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้เริ่มต้นคนแรกนะครับผมก็ใจความอายุของรองเท้าแบรนด์นี้ก็100 กว่าปีเหมือนกันพอๆกันนะครับผม2แบรนด์หลายๆคนเนี่ยคงจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับผมกับรุ่น563ซึ่งก็เป็น Tassel ที่ใช้หนัง Collaban Color 8ขึ้นมาทำแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น3403คือเอาเล่นในเวลาใช้เป็นรุ่นเนี่ยเขาจะไม่บอกเป็นชื่อมันตั้งชื่อเหมือน Crockett Jones ที่เอาชื่อของ area ในลอนดอนหรือในเมืองต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นชื่อของรุ่นนะครับผมตัวนี้เองเนี่ยนะครับผมก็จะบอกกันเลยว่านอกจากเรื่องของตัว Tassel เองแล้วเนี่ยสีที่หลายๆคนจะเคยได้ยินแล้วก็เห็นชัดเลยว่าเป็นไอคอนิกของ Alden เนี่ย Color 8และอีกอันนึงก็คือตัว Snuff สี Snuff Suede นั่นเองนะครับผมสี Snuff Suede เนี่ยมันก็เหมือนกับสีน้ำตาลแต่มีความอ่อนกว่ามีความออกค่อนข้างที่จะมีความเป็นสีทองมากกว่านะครับผมซึ่งตัวนี้เองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัวที่สามารถใส่คู่กับกางเกงหรือเสื้อที่ในหลายๆสีได้โดยเฉพาะกางเกงยีนต่างๆที่ออกรักเก็ตหน่อยซึ่งมันก็จะเข้ากับสไตล์ของ Alden เนี่ยนะครับสไตล์ของคนที่ซื้อรองเท้า Alden ไปจริงๆแล้วคำว่า Snuff Suede เนี่ยจริงมันเป็นเทอมที่มันแบ่งไปได้2 ความหมายนะในสมัยก่อนเนี่ยเทอม Snuff Suede เนี่ยสมัยก่อนจริงมันมีการ refer ถึงคือสีทาบาโก้นั่นเองก็คือสีน้ำตาลด้วยความที่ Alden เขาก็มีชื่อเสียงเขาเองเขาใช้สีเนี่ยเรียก Snuff ต่อมาก็ทำให้เหมือนกับว่าจากทาบาโก้นั้นก็กลายออกมาเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะออกมาเป็นสีทองมากกว่าสว่างมากกว่าแต่ว่าก็จะมีความลึกโดยไม่สว่างแบบมากเกินไปนะครับผมคำว่า Snuff Suede แล้วเนี่ยถ้าในเรื่องของตัวหนังนะครับผมก็จะมีความหมายเหมือนกันว่าจริงแล้ว Snuff Suede หมายถึง Suede ที่มีด้านที่เป็นเนี่ยตัวขนเนี่ยที่ไม่ยาวมากนะครับผมต้องเข้าใจว่ารองเท้าเนี่ยมันจะมีเรื่องเขาเรียกว่า nap side ก็คือด้านที่ไม่ใช่ด้านที่เป็นหนัง smooth ก็คือหนังที่เป็นมีขนเนี่ยแต่ขนที่สั้นกว่ามากกว่าปกตินั่นเองก็คือเป็น Snuff Suede นี่ก็เป็นเทอมที่เขาเรียกเหมือนกันซึ่งนี้เนี่ยแต่ว่าในกรณีเนี่ยต้องบอกทุกคนเลยว่าจริงๆแล้ว common term ที่ทุกคนเข้าใจจริงๆแล้วเมื่อเราไปร้านรองเท้าเราพูดถึง Snuff Suede ปุ๊บก็เนี่ยพูดนึงก็นึกถึงสีเนี่ยนะครับผมแล้วก็แบรนด์ Alden แน่นอนว่าจะเป็น Snuff Suede LHS นะครับผมหรือว่าตัว Desert Boot ของAlden นั่นเองที่เราจะเห็นชัดว่าเป็น crepe sole รองเท้าชิ้นบนเนี่ย upper เนี่ยเป็นหนัง Snuff Suede ที่ค่อนข้างไอคอนิกเหมือนกันนะครับแต่วันนี้มาพูดถึงตัวนี้ก่อนแน่นอนว่าผมว่าระดับความ casual เขาเนี่ยก็จะมีมากกว่าเหมือนกันนะครับผมด้วยความที่แวมตัวข้างหน้านี่มันสั้นกว่า last ของ Alden เนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้ของ Aberdeen นั่นเองก็คือเป็น last ที่ทุกคนคุ้นเคยและทุกคนคงจะเรียกได้ว่าก็มีความชอบพออยู่เพราะมันจะมีความเซ็กซี่ของมันเทียบกับ Alden last อื่นๆนะครับผมแต่ตัวนี้เองก็จะมีปรากฏด้วยว่า Aberdeen ก็ปรากฏอยู่ในตัวของfull strap แล้วก็ตัวของ Tassel ซึ่งก็เป็นตัวที่ทางร้าน Decorum และผมคิดว่าแฟนๆของพวกเราเองก็ค่อนข้างชอบเยอะนะครับผมตัวของ stitch ข้างหน้าหรือว่าตัว apron stitch เนี่ย
ผมคิดว่าของ Alden นี่เขาจะดูสั้นกว่าด้วยแหละมันสามารถแยกออกได้ค่อนข้างชัดนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยก็ให้สังเกตเรื่องของถ้าเป็น Alden เนี่ยมันจะมีตัวปิดอยู่ตรงนี้ในขณะที่ของยี่ห้ออื่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าหนังยัดติดกันนะครับผมAlden เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ไม่กี่แบรนด์สุดท้ายละที่ยังมีโรงงานอยู่ที่ในอเมริกาในแมสซาชูเซตส์นะครับผมซึ่งหลายๆแบรนด์ที่เป็นไอคอนิกIvy Shoes เนี่ย Floor Charm หลายๆแบรนด์อื่นเนี่ยหลังๆก็มีการผลิตไปหลายที่ละเมืองจีนบ้างหรือว่าประเทศอื่นบ้างนะครับผมซึ่งแตกต่างกันแต่ต้องยอมรับว่า Alden เนี่ยหลักๆนี้ก็คือ Alden Snuff Suede นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเราแต่งตัวขึ้นมาเนี่ยมันจะ mix ได้กี่สไตล์นะครับผมคิดว่าวันนี้ที่จะมานำเสนอคือเป็นสไตล์แบบอเมริกันก็คืออเมริกันแบบนึกถึงของคนที่ชิลๆใส่กางเกงยีนใส่รองเท้าสแนปแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตใส่ทีเชิ้ตพ็อกเก็ตทีนะครับผมมา mix and match กันแล้วก็อีกสไตล์นึงผมคิดว่าอาจจะใส่เป็นคล้ายกับกึ่งเป็นสไตล์แบบกึ่งเป็นออกFrench Ivy หน่อยละกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงบ้างนะครับต่อมาเนี่ยตามมาติดๆเนี่ยก็คือ Tassel Loafer ที่มาจาก Crockett Jones รุ่น Cavendish นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับหลายๆคนเนี่ยบางทีเห็นรองเท้ารุ่นนี้ก็สามารถสปอตได้เลยแล้วก็บางทีเขาไม่เรียกเป็น Tassel Loafer จะเขาเรียกว่าเป็นเฮ้ยใส่ Cavendish มาอะไรวันนี้เพราะมันเห็นได้ชัดแล้วมันก็เป็นตัวไอคอนิกที่ผมคิดว่ามันแตกต่างจาก Alden แต่ว่าไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นทำ Tassel Loafers แต่ว่าถ้าเรามองดูจริงเนี่ยมันจะมีเห็นคล้ายๆกึ่งๆกับสไตล์ที่เหมือนกับว่าคนที่ทำตาม Tassel Loafer เนี่ยผมคิดว่าโดยเฉพาะหลายๆแบรนด์เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับCavendish เนี่ยค่อนข้างสูงมากเหมือนกันรูปทรงเนี่ยก็คือหัวก็จะมีความราวเหมือนกันนะครับผมตัวเชฟของรองเท้าเนี่ยไม่ได้ narrow เท่ากับAlden หรือ Aberdeen Last นะครับผม Last ตัวที่ใช้ของ Cavendish รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น325ซึ่งผมคิดว่ามันเป็น Last ที่ดีมากๆเลยนะครับผมจากประสบการณ์ที่เราได้ทำรองเท้ามาไม่ว่าจะทำดีไซน์กับฟุกาชินหรือว่า experience มาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผลิตรองเท้ามีแค่ Last เดียวนั่นเองก็คือ Last E width นะครับผม325แต่กับสามารถฟิตกับรองเท้าเนี่ยโดยเฉพาะรองเท้าคนไทยเนี่ยกับเท้าคนไทยเนี่ยค่อนข้างดีมากแล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยหลายคนอาจจะไม่นึกหรอกว่าร้านรองเท้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบผมว่ายากมากเลยเพราะว่าเราลองหลายๆยี่ห้อแล้วเนี่ยมันไม่ได้ฟิตได้ขนาดนั้นหรือว่าบางคนก็ฟิตดีสำหรับบางยี่ห้อบางคนก็ฟิตแต่ว่า Cavendish เนี่ยร้าน325เนี่ยเรื่องของฟิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแววรามมากก็คือว่าเข้ากับเท้าคนได้หลายคนนะครับผมข้อที่หลักของตัวของ Cavendish เนี่ยก็คือผมว่ารองเท้าโลเฟอร์สบายคือว่าหนึ่งก็คือเขาใช้หนังที่เป็น whole piece นะครับผมซึ่งทำไมหลายๆคนมองว่าไอ้ตัวรองเท้าที่เป็นพวกโลเฟอร์บางทีเนี่ยราคา Tassel Loafer มันราคาเนี้ยมันสูงกว่ารองเท้ารุ่นอื่นทั่วไปด้วยความที่เขาใช้หนังชิ้นเดียวนะครับผมในการทำด้วยนะครับด้วยแวมที่ค่อนข้างที่จะมีความยาวกว่าหรือว่าความหน้าของเขาเนี่ยครับหน้ากากเขาเนี่ยยาวกว่าเนี่ยผมคิดว่ามันก็ทำให้เกิดความที่สามารถไปใส่ได้กับอะไรที่เป็น formal style ได้ค่อนข้างเหมาะสมมากกว่านะครับผมสำหรับตัวผมเองนะครับถ้าเราจะซื้อสักคู่หนึ่งเนี่ย Cavendish เนี่ยตัวที่เป็นburnish calf ของเขาเนี่ยก็คือค่อนข้างดีเหมือนกันแล้วก็เหมาะสมด้วยเรื่องของ stitch เนี่ยต้องยอมรับจริงว่า Crockett Jones เนี่ยมีในการตัดเย็บหรือว่าตัว stitch ของ well อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างที่จะออกมาเนียบมากนะครับแล้วค่อนข้างดีด้วยคิดว่าก็เป็นรองเท้าที่จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยมีทั้งตัวสีคาฟแล้วก็ตัวที่สีเป็นสีเบอร์กันดี้ด้วยนะครับที่ทำจากหนังเชลคอร์ดแวนด้วยก็ใส่ออกมาแล้วผมคิดว่ามีความสบายค่อนข้างสูงแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราหมั่นดูแลเขาดีๆเนี่ยหนังเขาเนี่ยยิ่งใช้ไปเนี่ยขัดดูแลบ่อยๆเนี่ยมันก็จะยิ่งสวยขึ้นตัวนี้เนี่ยเป็น burnish calf ไอ้คำว่า burnish เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าไอ้ burnish มันแปลว่าอะไรนะครับผมถ้าไปอ่านดูนะครับผมคือจริงๆแล้วเราจะเห็นว่ารองเท้าบางรุ่นเนี่ยมันจะมีขอบสีเข้มๆเป็น dark brown ไล่สีลงมานะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันเกิดจากการใช้เครื่องเนี่ย brush เข้าไปหนักๆจนทำให้สีเนี่ยมันเปลี่ยนออกมาเป็นสีเข้มขึ้นนะครับผมแต่ว่าในบางกรณีนี้ก็การทำเบอร์นิชก็อาจจะใช้เป็นเรื่องของที่ว่าเอาสีมาปรับทำให้เข้มขึ้นแต่มาอาจจะไม่ใช่การทำแบบเบอร์นิชแท้ๆนี่คือที่มันเคยเรียกว่าเป็นเบอร์นิชฟินิชชิ่งนะครับผมวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเผื่อเข้าใจและสงสัยด้วยนะครับตัวสไตลิ่งของเขาเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูเหมือนกันว่าผมจะสไตล์เป็นยังไงบ้างแต่สำหรับ Crockett Jones เนี่ยผมจะมาในลุคที่ค่อนข้างที่จะผมคิดว่าไปใส่กับสูทให้หลายๆคนได้ดูด้วยแหละว่าจริงแล้วเนี่ยนอกจาก one casual day แล้วเนี่ยผมคิดว่าจับ Crockett Jones ส่วนนี้ Cavendish เนี่ยไปใส่กับสูทเนี่ยในพิธีที่ค่อนข้าง formal ก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับผมตัว Tassel เองเนี่ยมันจะมีระดับความ formal ค่อนข้างสูงกว่าpenny loafer ซะด้วยซ้ำนะครับผมทีนี้หลายท่านถามว่าผมเนี่ยผมชอบอะไรมากกว่ากันนะครับผมถ้าตอบเนี่ยผมว่าผมว่าคงตอบยากเหมือนกันเพราะว่าผมคิดว่ามันมีสไตล์ที่ค่อนข้างโดดเด่นของทั้ง2ตัว
นะครับผมถ้าวันนี้ผมอยากจะ casual ผมอยากจะ pair อะไรกับสีที่เป็นเสื้อผ้าสูทหรือว่าสไตล์ที่ผมรู้สึกว่าเป็นสีอ่อนหรือสไตล์ที่มันดูแล้วแบบว่าวันนี้ผมแบบ carefree ไม่ได้สนใจอะไรมากเนี่ยผมก็จะเลือกมาใส่ตัวที่เป็นตัวนี้นะครับผมเพราะผมคิดว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบมันช่วยทำให้เราดูมีอะไรมากขึ้นดีกว่าผมคิดว่าทุกวันนี้หลายคนคงมีรองเท้า tassel เยอะเหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีที่มันก็ uniquely Alden จริงๆซึ่งใส่มาแล้วมันก็เป็นอะไรที่ในวันที่เราอยากจะ express ตัวเราเองมากขึ้นเนี่ยเราก็จะจับเข้ามาลุยได้นะครับผมส่วนในกรณีนี้ของ Cavendish เนี่ย versatile มากผมเนี่ยใส่ไปไหนจริงๆรองเท้าที่ผมใส่บ่อยค่อนข้างบ่อยมากที่สุดเลยแหละเพราะว่าผมมีเขา2คู่แล้วผมก็รู้สึกว่าฟิตดีมากใส่สบายแล้วก็ผมคิดว่าในหมู่คนที่เล่นรองเท้าเนี่ยยังไงเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือ Cavendish นะครับผมก็เลยจะให้เรื่องจริงก็คือรู้รักทั้ง2คู่เหมือนกันนะครับผมแนะนำเลยว่าอยากให้หลายคนเนี่ยลองเข้ามาลองดูแล้วกันว่าชอบอันไหนมากกว่าอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวผมนะผมจะมี tassel เนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมี tassel ด้วยกัน3คู่เลยคือผมจะมี tassel ที่เป็น original ของ Alden ที่เป็น563 ก็คือตัวที่เป็นcollar band ด้วยนะครับผมของ Halloween ตัวนี้แล้วก็ผมก็จะมี Cavendish ด้วยเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันขาดไม่ได้แล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ฝังใจตั้งแต่เด็กแล้วว่าแบบ tassel ตัวนี้มันก็เป็นอะไรที่รุ่นยอดนิยมรุ่นที่ทุกคนพูดถึงแล้วเหมือนกับรุ่นที่ในวัยเด็กของเรารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็ได้มานำมาที่ร้าน Decorum แล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ให้การ support อย่างดีแหละผมคิดว่าก็เลยนำกลับมาพูดอีกทีนึงผมคิดว่าเราไม่ได้พูดถึง Alden แล้วก็ Collagen Jones มานานเพราะผมคิดว่าเป็นแบรนด์ที่มีคนรีวิวเยอะแล้วแต่ว่าผมคิดว่าอยากจะมารีวิวให้คนฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมมีโอกาสก็ลองแวะเข้ามาดูครับลองเข้ามาดูถ้าเกิดเจอผมก็ลองคุยได้แล้วผมก็สามารถผมก็จะถ้าพวกtassel loafer ผมก็แนะนำพวกประมาณนี้นะครับผมถ้ามาที่ร้าน Decorum เนี่ยจริงเรามีรองเท้า tassel loafer explore มีหลายสีมากเหมือนกันหลายหนังมากให้เลือกดูค่อนข้างเยอะทีเดียวซึ่งคิดว่าก็อยากเชิญทุกคนก็มีโอกาสก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ยังไงรบกวนทุกคนช่วยฝากนะครับผมกดไลค์ subscribe ช่อง channel ของเราด้วยนะครับเพื่อหลักๆก็เป็นกำลังใจให้เราสู้ต่อไปนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนครับ